ช่วงนี้เนี่ยฝนตกชุ่มฉ่ำนะฮะตกได้ทุกวันเลยดูเนี่ยเราออกมายืนนะครับฝนใกล้ตกแล้วนะฮะเราต้องทำคอนเทนต์แบบมีสีสันนะครับกลัวว่าเปิดในสตูดิโอเนี่ยเพื่อนๆจะเบื่อนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าช่วงนี้ฝนตกเยอะก็เลยนึกขึ้นได้ว่าตอนนั้นที่เราปั้น SLK ไปนั้นแล้วทำคลิปไปแล้วหลายๆคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปแก้ตัวหลังคาออดแอดแล้วก็น้ำรั่วการไล่ล้างน้ำการเซอร์วิสเจ้าตัวยางขอบหลังคาทั้งหมดแต่มีอย่างหนึ่งครับลืมเล่าไปก็คือว่าถ้าเกิดคุณทำอย่างที่เราทำอะไรคลิปที่แล้วไปทั้งหมดแล้วนั้นน้ำยังคงรั่วอยู่เนี่ยเรามีวิธีแก้เพิ่มเติมครับเพราะว่าจริงๆผมเจอมากับตัวแล้วรถ SLK คันสีบลอนซ์เบาะสีแดงที่เราปั้นขายไปเป็นคันที่2นั้นคันนั้นแหละส่งรถให้กับ FC ไปวันนี้นะครับอีกวันหนึ่งฝนตกหนักน้ำรั่วครับพี่อาร์ตหน้าแตกอย่างรุนแรงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราแก้ไขปัญหาได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเกิดจากจุดสุดท้ายจุดหนึ่งที่ผมมักจะไม่ค่อยแก้นะฮะจุดนี้คือจุดไหนนะครับจุดนี้คือตัวหลังคาเนี่ยมันจะมีกาบหลังคาตัวซ้ายขวาตรงนี้มันเป็นหลังคาแก้วใช่ไหมครับจะมีกาบหลังคาซ้ายขวาที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นแหละครับตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกแล้วมันจะมีขายึดประมาณสัก5 ขากดลงไปบนตัวขอบหลังคาเราซ้ายขวาอันนี้เนี่ยถ้าเกิดรถอยู่ในสภาพที่ปกติมันจะไม่รั่วแต่พอซีนยางเนี่ยรอบๆกับหลังคาเนี่ยซีนยางมันเริ่มเก่าหรือว่านะครับเคยโดนแกะมาก่อนเนี่ยหักเป็นรูเลยเนาะนี่เขาซ่อมมาแล้วเนาะซ่อมกิฟต์ครับซ่อมกิฟต์หมดเลยนะมันก็ยังเข้าอีกใช่ปะไม่เดี๋ยวเราจะลงแบบไม่ให้มันเข้าแล้วอัดแน่นเลยใช่ปะกิฟต์มันแตกใช่ไหมนี่ซิลิโคนยางมันเสื่อมอ๋อเดิมนะครับซิลิโคนยางมันเสื่อมแล้วก็เลยน้ำเข้าเราจะลงใหม่น้ำมันเข้าแล้วเราลงกันใหม่แก้ไขปัญหาได้อาจจะเราเก็บทุกจุดแล้วแม่งลดจุดนี้แทนที่เราไม่ได้เก็บครับทีนี้ใช้ยาวเอาน้ำใส่ยางไล่ไม่เข้านะไม่เข้าครับแต่เมื่อวานลูกค้าเขาบอกว่าฝนตกหนักเมื่อวานนะเรียบร้อยรู้เรื่องเหมือนมันต้องรอแบบสักพักใหญ่โอกาสน้ำรั่วจะมีเพราะว่าตรงนี้นะถ้าเกิดเรางัดออกมาเนี่ยด้านในมันจะเป็นหลุมครับมันจะเป็นช่องแล้วน้ำมันจะเข้าตรงนี้นะครับเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยบางจังหวะนะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยมันจะไหลไปที่เสาซีคือด้านหลังแล้วมันจะหยดลงมาตรงแถวซีทเบลต์แต่บางคันบางจังหวะนั้นมันจะพยายามเป็นเดรนอยู่ด้านหน้าซึ่งถ้าเกิดจังหวะตัวเสา A ด้านหน้าที่เรามักจะให้ไล่ลมไล่รางน้ำตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดตรงนั้นมันน้ำออกไม่ทันมันก็จะหยดตรงเสา A นะครับปัญหาเนี่ยมันเกิดจากน้ำมันเข้าทางกาบครับมันเข้าทางกาบปุ๊บมันไม่มีทางออกซึ่งอันนี้สามารถแก้ไขได้แบบง่ายๆ DIY เลยนะฮะคือเปิดตัวกาบนี้ออกมาแล้วยาซิลิโคนโดยรอบนะครับเรียกว่าเป็นขอบสี่เหลี่ยมยาไปหัวท้ายนั้นยาเป็นฟันปลายอย่างนี้ครับเวลากดลงไปเนี่ยซิลิโคนมันได้กระจายแล้วก็กินให้เต็มพื้นที่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะยาเป็นรูปสี่เหลี่ยมยาเป็นกากบาทยาเป็นฟันปลาอันนี้สุดแท้แต่ช่างแต่ละคนจะมีเทคนิคไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายนั้นจุดประสงค์คือให้หัวท้ายนั้นซิลิโคนมันแน่นมันเต็มแล้วบนล่างเนี่ยก็ยาตรงๆเข้าไปแล้วก็แปะเข้าไปพอแปะเข้าไปตรงแล้วเนี่ยก็จัดการซิลิโคนยารอบขอบกาบอีกทีฮะให้มันเชื่อมติดกับตัวหลังคาทดแทนตัวขอบยางเดิมที่เปื่อยขาดไปรอซิลิโคนแห้งเรื่องเงียบครับฝนตกมาน้ำก็จะไม่ไหลเข้ามาในช่องตรงกลางใต้กาบหลังคานั่นแหละฮะอันนี้เป็นเรื่องที่คราวก่อนเนี่ยเล่าไปไม่ได้หมดเนื่องจากถ้าเกิดคุณเจอรถที่เคยแกะมาก่อนเคยมีการทำมาก่อนแล้วทำไม่ดีหากคุณพยายามจะงัดเองงัดปุ๊บเนี่ยไอ้กาบหลังคาเนี่ยแตกปุ๊บเนี่ยเป็นหมื่นฮะชิ้นหนึ่งเป็นหมื่นคือเกาะเป็นข้าวเกรียบเลยเสียวแตกตรงนี้แหละเกาะมาเลยใช่ปะใช่ครับงานเข้าเลยแน่นอนครับหรือถ้าเกิดแตกปุ๊บเนี่ยถ้าแตกไม่เยอะคือแค่
กึกและล้าวแล้วไม่ฝืนดึงมาให้เป็น2ชิ้นนั้นมันยังพอซ่อมพลาสติกได้แต่ถ้าเกิดมันซ่อมไม่จริงๆก็ต้องไปไล่หามือสองฮะหามือสองไม่ได้รถจอดในบ้านไม่ก่อนนะเพราะถ้าไอ้การนี้ไม่มีเนี่ยน้ำเข้ารถแน่นอนระหว่างจอดก็ไปหาของมือสองมาใส่แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายเบิกก็เบิกห้างได้ครับเบิกซ้ายขวาเลยถ้าเกิดรถคุณนะฮะเจ้าของเก่าเขาเคยลื้อมาเนี่ยมันน่าจะต้องลื้อทั้งซ้ายและขวาเอาเป็นว่าถ้าใครเจอเหตุการณ์นี้นะครับบอกเลยครับว่าสามารถแก้ไขได้ไม่ยากถ้าเกิดคุณขยันเป็นมิสเตอร์ DIY คุณสามารถไปซื้อ Pie Tool เขาเรียกนะตัวงัดพลาสติกครับค่อยๆงัดเปิดออกมาเอาซิลิโคนยิงเนี่ยเบ็ดเสร็จคุณจะเสียเฉพาะค่าซิลิโคนไม่กี่ร้อยบาทแต่ถ้าเกิดคุณมีอู่ประจำที่คุณใช้งานประจำก็เข้าใช้บริการกับเขาได้เขาก็จะงัดแล้วยิงซิลิโคนคุณไปแล้วค่าจะคิดคุณเท่าไหร่นั้นสุดแท้แต่อู่จะคิดเพราะต้องบอกว่าอันนี้เป็นงานฝีมือมันจะต้องรู้มุมงัดมันจะต้องรู้มุมกดมันจะต้องรู้วิธียิงซิลิโคนซึ่งก็แล้วแต่ครับแต่ในคลิปที่เราทำวันนี้นั้นเราไปเซอร์วิสที่เดิมครับ TMS Benz Service ที่เราซ่อมเจ้า SLK คันสีเงินเบาะสีแดงคันนั้นแหละครับก็กลับเอาไปให้ช่างเลนนั้นช่วยเก็บเหมือนเคยแล้วก็เมาส์นิดนึงนะ FC ที่ซื้อรถคันนั้นไปเนี่ยพอมันรั่วแกก็รู้เลยก็บอกว่าโอ้ยพี่อาร์ตแต่ผมก็ไปดูมาแล้วมันจะมีอยู่เจ้านึงเนี่ยรับทำอยู่ 12,900 โอ้ my god FC แกก็แซวนะพี่รวยตายเลยเนอะแต่เป็นว่าอันนี้ต้องบอกว่างานฝีมือครับถ้า10,000 กว่าแล้วคุณยินดีจะจ่าย10,000 กว่าเขางัดแล้วกับหลังคาคุณไม่พังหรือว่าถ้าพังเขาเปลี่ยนให้คุณใหม่นั้นผมก็ว่ามันก็คุ้มค่านะอันนี้แล้วแต่มุมมองแต่เอาเป็นว่านี่คือโซลูชันนี่คือวิธีการแก้ไขในการขับเจ้า SLK ลุยฝนแบบไม่ต้องกังวลครับสรุปง่ายๆนะฮะอันดับแรกนะคุณไปเซอร์วิสก่อนที่บีคลีนก็ได้ที่ศูนย์เบนซ์ก็ได้หรือว่าอู่ที่คุณคุ้นเคยนะครับไล่ตามสูตรที่ผมเคยให้คลิปไว้เลยทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยทำเพื่อสอนนะครับอู่ดูได้ช่างดูได้ไม่ห่วงวิชาครับเราบอกทั้งหมดตัวน้ำยาเราบอกหมดแล้วครับใช้น้ำยาเบนซ์อะไรยังไงบ้างแก้ไขไล่ลมไล่น้ำตรงไหนนวดยางอย่างไรให้ยางมันคืนตัวแล้วก็แนบสนิทน้ำไม่เข้าทีนี้ถ้าเกิดทำ2อย่างนี้แล้วขับเอารถไปล้างน้ำไม่เข้าแต่ลุยฝนหนักๆเนี่ยแล้วน้ำเข้ากับหลังคา2ที่นี่นะครับน้ำมันเข้าตรงนั้นก็งัดออกมาอย่าซิลิโคนได้ครับขั้นตอนการดูแลปัญหาของหลังคา SLK นะครับอันดับแรกเนี่ยให้เช็คตัวล็อกทั้ง2ตัวที่ล็อกกับกระจกบานหน้าอันดับที่2เช็คไล่ท่อน็อตทิ้งต่างๆที่ซ่อนอยู่ในขอบยางนะครับทั้งเสา A และเสา C อันดับที่3นั้นให้ไปฟื้นฟูตัวยางรอบขอบชุดหลังคาทั้งหมดด้วยน้ำยาที่เหมาะสมและถ้าไม่หายนะครับอันดับที่4เช็คตัวขอบยางกับหลังคาถ้าเปื่อยให้ยิงซิลิโคนครับส่วนคลิปนี้นะฮะเบาๆมาเล่าอีกทีนึงสำหรับหน้าฝนว่า SLK หรือรถที่เป็นราคาเปิดประทุนนั้นคุณจะต้องดูแลอย่างไรให้สามารถขับลุยฝนได้อย่างสบายใจวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับและอย่าลืมครับเราเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วเป็น Art Lifestyle หรือว่าช่องพี่อาร์ตเสิร์ชง่ายๆภาษาไทยว่าช่องพี่อาร์ตเจอแน่นอนครับทั้ง Facebook และ YouTube ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้คุณมีความสุขกับรถเปิดประทุนของคุณไปละสวัสดีบาย